แก่แล้วครับเบ่งบ้างแล้วมันดีกว่าพอจะเก็บเขาร้อยเขาดูปีกว่าจะขายแล้วดูจริงยังไม่ได้ตั้งใจเขาสอนเขารีบต้องรู้เสียงออกไปไม่เดี๋ยวให้เด็กประมาณสักอ้อยเตะจับรับมือนี่แหละไม่ต้องอะไรหันหลังมาหันหน้ามาใช้ได้เลยไม่ต้องไอ้นั่นไม่พูดที่ในสมโอนี่มันไม่มีลูกไม่เป็นไรลูกตัดหมดแล้วเดี๋ยวเป่าให้กินอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งในช่องนี้ด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารในรอบวัน